นัชชาแอนด์เดอะแก๊งอาทิตย์นี้มีเรื่องกับภารกิจเสี่ยงตาย เก็บหอยแมลงคู่100 กิโล เรามีเวลาหาแค่2 ชั่วโมงนะ เราต้องเร่งมือนะ 3 พี่น้องต้องช่วยกันเก็บหอย 100 กิโลให้ทันก่อนน้ำขึ้น จะรอดไหม ดูเนี่ยเหรอ ยังไม่ได้2 ขีดเลยมั้งอีกเยอะ ใครรอด ใครร้อง อาทิตย์นี้8:30ทางช่อง Workpoint ครับ โอ้ยโอ้ย มันจะปวดอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง ร้องเลย